สวัสดีครับ EP 7 แล้วนะครับใน EP 7 เนี่ยเราจะพูดเรื่องของ case study นะครับเรื่องของกรณีศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะ emerging นะครับ market นะฮะเรื่องของประเทศตลาดใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นการจัดการระบบเศรษฐกิจภาครัฐถ้าไม่มองตลาดใหม่ๆไว้บ้างเลยเนี่ยนะครับยังคงส่งออกตลาดเดิมๆผมคิดว่าเรามีปัญหาในยุคโลกาภิวัตน์แล้วนะครับเพราะในช่วงของ2ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆหนูๆครับคุณผู้ฟังนิสิตนักศึกษานะครับเราเห็นว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับมันมีมากที่สุดเลยในปัจจุบันเพราะนั้นเนี่ยการเกิดตลาดใหม่ที่เรียกว่า emerging market เนี่ยนะฮะมันมาจากคำว่าตลาดเกิดใหม่นะครับ emerging market เนี่ยในครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสักปลายทศวรรษที่ 1980 เนี่ยแหละครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยตลาดเกิดใหม่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันสืบเนื่องมาจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของประเทศหลายๆประเทศจากประเทศที่พัฒนาน้อยนะครับขึ้นมาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างนี้นะครับมีการเปลี่ยนผ่านนะฮะจากตลาดที่กำลังพัฒนาเป็นประเทศที่ตลาดที่พัฒนาแล้วซึ่งตรงนี้ถือว่าเติบโตเร็วทีเดียวครับแล้วก็กลายเป็นประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมนะฮะจาก agriculture social move มันเป็น industrialization นะฮะเป็นอุตสาหกรรมเลยเพราะฉะนั้นสถาบันการต่างประเทศเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาให้คำนิยามของคำว่าตลาดเกิดใหม่เนี่ยว่า 1. ตลาดที่อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เริ่มที่จะเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นอันนี้ประเด็นที่ 1ถ้ามีกระดาษมีปากกาก็ไฮไลท์ขีดเส้นใต้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็2ครับตลาดในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มี potential ครับมีศักยภาพมากในการที่จะพัฒนาต่อในระดับของอนาคตข้างหน้าทีเดียวทีนี้ตามมาเรื่อยๆนะครับไปช้าๆพร้อมๆกันเราเห็นว่ากลุ่มประเทศเศรษฐกิจ BRICS เนี่ยนะครับจากเดิมที่กล่าวข้างต้นเนี่ยคำว่า emerging market หรือตลาดเกิดใหม่เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีการเปลี่ยนผ่านย้ำอีกรอบนะครับเปลี่ยนผ่านจากตลาดของประเทศที่กำลังพัฒนาไปเป็นตลาดของประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับแล้วก็โตเร็วด้วยห้ามไม่อยู่เลยฮะฉุดไม่อยู่เลยเพราะนั้นเนี่ยในบรรดาตลาดเกิดใหม่เนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่ามีกลุ่มเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นซึ่งจิมโอนิลเนี่ยที่เป็นบุคคลสำคัญทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกไปแล้วว่ามันมีการทำรายงานชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับเรียกว่า building นะครับ better global economics นะครับของ BRICS แล้วก็ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2001 มาเลยว่ามันเป็นกลุ่มตลาดเกิดใหม่ที่มีบทบาทต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกจริงๆกลุ่ม BRICS ในที่นี้ย้ำอีกรอบคือบราซิลรัสเซียอินเดียจีนนะครับแล้วก็เซาท์แอฟริกาแต่ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีการบวก I กับ K นะครับนั่นก็คืออินโดนีเซียเป็นหน้าเป็นตาในกลุ่มของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเรานะครับแล้วก็เกาหลีใต้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการจำลองเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเราเห็นว่ามันมีการพยากรณ์แนวโน้มนะครับเศรษฐกิจในช่วงของครึ่งศตวรรษถัดไปเราเห็นเลยว่ามันจะกลายเป็นว่ามันมีผู้เล่นที่เกิดใหม่ผมย้ำนะฮะมีผู้เล่นที่เกิดขึ้นมาผลิตสินค้าใหม่ๆเนี่ยเยอะแยะมากมายในระบบเศรษฐกิจนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการพยากรณ์ต่อนะครับว่าประเทศกลุ่ม BRICS เนี่ยนะฮะประมาณสักปี 2050 ต่อจากนี้นะฮะอันนี้ปี 2022 ใช่ไหมครับต่อมาอีกสัก20 กว่าปีเนี่ยเราก็เห็นว่ากลุ่ม BRICS นั้นกลายเป็นประเทศเศรษฐกิจหลัก 2050 ครับเพราะนั้นมันก็ใน 4 ประเทศจาก 6 ประเทศแล้วก็จะกลายเป็นมหาอำนาจนะครับไม่ว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะยังคงอยู่จีนยังคงอยู่ญี่ปุ่นยังคงอยู่เงินสกุลดอลลาร์เงินเยนนะครับหรืออะไรต่างๆก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่ม BRICS เนี่ยมาเทียบเคียงดอลลาร์ได้เลยทีเดียวละครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเศรษฐกิจนั้นมีการรวมกลุ่มหลวมๆนะฮะในช่วงแรกเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าจนกระทั่งเนี่ยมีการประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะฮะการประชุมจากครั้งเดียวเป็น6ครั้งนี่นะครับแล้วก็เซาท์แอฟริกาใต้เนี่ยเข้ามาเป็นน้องใหม่นะครับแต่ในปัจจุบันนี้กลุ่ม BRICS ผมว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆประเทศก็อยากจะเข้าร่วมด้วยหรือแม้แต่กลุ่มเศรษฐกิจของเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีรัสเซียนำจีนเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงอเมริกาดึงเอเชียกลางเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับหรือแม้แต่กลุ่มเมอร์โคซอร์กลุ่มเศรษฐกิจการค้าในละตินอเมริกานะครับหรือแม้แต่เอเปกนะครับเอเปกนะฮะเอเชียแปซิฟิกอีโคโนมิกคอร์ปอเรชั่นเนี่ยนะครับหรือแม้แต่กลุ่ม G7 G8 นะครับ G20 ก็ตามเนี่ยเพราะนั้นเราจับตาดูให้ดีนะครับเพราะนั้นอาเซียนของเราเอเชียของเราเนี่ยถ้าไม่มองกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ตลาดใหม่เราอยู่ไม่ได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการที่จะขยับเขยื้อนการจัดการระบบเศรษฐกิจภาครัฐเราจะเห็นว่ามันมีแนวคิดครับกระบวนการที่นำไปสู่การออกไปสู่ตลาดสากลภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งครับเราใช้คำว่า internationalization นะครับ process
แล้วก็มันต้องมีกลยุทธ์การเข้าสู่ตลาดที่เรียกว่า entry mode strategy นะครับแล้วก็เครือข่ายระหว่างองค์กรที่เรียกว่า inter organization network เนี่ยแหละครับ network เติม S สักนิดหนึ่งนะฮะเพราะนั้นกระบวนการออกไปสู่สากลเนี่ยหรือเครือข่ายระหว่างองค์กรเนี่ยนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยอย่างต่อเนื่องและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยนะครับเนื่องจากว่าเราออกไปสู่ตลาดสากลเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีความจำเป็นต้องติดติดต่อหน่วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีทั้งหน่วยของบุคคลนะครับหน่วยของกลุ่มบุคคลหน่วยขององค์กรต่างๆเพราะนั้นมันก็จะทำให้บรรลุนะครับวัตถุประสงค์ในการขยายกิจการออกไปยังต่างประเทศนะครับน้องๆหนูๆนิสิตนักศึกษาครับและคุณผู้ฟังครับเราจะเห็นว่าตลาดนั้นมันมีเปิดโอกาสให้สินค้าไทยเนี่ยเข้าไปขายได้หลายตลาดมากๆกลุ่ม BRICS ตัวนี้ประชากรครึ่งโลกเข้าไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เจาะกลุ่มของกลุ่ม BRICSเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆครับเพราะนั้นกระบวนการออกไปสู่ตลาดสากลนะครับที่เราเรียกว่า internationalization เนี่ย process เนี่ยเรามาดูซิว่าทฤษฎีการออกไปสู่ตลาดสากลเนี่ยนะครับบริษัทข้ามชาติหรือ multinationalized นะครับ enterprise เนี่ยซึ่งบริษัทข้ามชาติเนี่ยมันก็หมายถึงว่าไอ้บริษัทที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็มีสินทรัพย์ต่างๆนะครับในประเทศอย่างน้อยนี่หนึ่งประเทศนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมในการผลิตนะครับมีกิจกรรมในเรื่องของการบริการนะฮะผ่านบริษัทในเครือของตนเองอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการในมุมมองของระดับโลกเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องศึกษากระบวนการนี้สักนิดหนึ่งซึ่งบริษัทข้ามชาติเนี่ยก็สามารถที่จะออกไปสู่สากลได้แต่การออกไปสู่สากลเนี่ยนะครับมันมี2ปัจจัย2ประการด้วยกันก็คือ1บริษัทนั้นต้องมีความได้เปรียบนะครับในการที่เข้าไปสู่ภายในกระบวนการของบริษัทนั้นเนี่ยนะฮะอย่างเช่นการผลิตการดำเนินงานที่เป็นเลิศอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของ best practice เนี่ยนะฮะแล้วก็กระบวนการที่เขาจะดึงเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาใช้กระบวนการของตลาดหรือแม้แต่ distribution นะเรื่องของการกระจายสินค้าทักษะของการกระจายสินค้ามีความจำเป็นนะครับและก็ประโยชน์จากการใช้เครือข่ายนะครับตลอดจนความสัมพันธ์นะครับข้อ2ครับความได้เปรียบเฉพาะของประเทศอันนี้เรากำลังดูเรื่องของ country specific นะฮะ advance นะครับนั่นคือเรื่องอะไรพื้นที่ตั้งของประเทศเป็นอย่างไรมีทะเลรายล้อมไหมโอ้ส่งออกได้สบายเลยอย่างนี้นะครับหรือพื้นที่ของประเทศที่ราบลุ่มน้อยนะครับและแถมที่ราบสูงเยอะความได้เปรียบความเสียเปรียบจากการตั้งของประเทศต่างๆด้วยซึ่งเราก็กล้าพูดเลยครับว่ามันเป็นลักษณะเฉพาะซึ่งสร้างประโยชน์กับธุรกิจของตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าแฟกเตอร์ปัจจัยนะครับของประเทศต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของซอร์สในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับอย่างเช่นแร่ธาตุพลังงานป่าไม้หรือแม้แต่เรื่องของเลเบอร์นะครับเรื่องของจำนวนแรงงานเนี่ยนะครับตลอดจนปัจจัยเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของ culture เนี่ยนะครับเรื่องของกฎระเบียบภาครัฐต่างๆเนี่ยรวมถึงเครือข่ายของสังคมนะครับจากชุมชนท้องถิ่นเนี่ยไปสู่คำว่า city จาก city ไปเป็น metropolitan เนี่ยนะครับทั้งนี้ครับนิสิตนักศึกษาทุกท่านครับการออกไปสู่ตลาดสากลเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับในตลาดแล้วประเทศนั้นต้องเปิดรับนะครับโดยเฉพาะคู่แข่งต่างชาติเนี่ยนะสำคัญมากๆเลยทีนี้คำว่า opportunity โอกาสของบริษัทไทยหรือแม้แต่อาเซียนของเราเองเนี่ยนะครับถ้าสำรวจดูแล้วเรายังเป็นตลาดขนาดเล็กนะครับซึ่งตลาดขนาดเล็กเนี่ยมันก็สามารถที่จะกลายเป็นตลาดชั้นนำนะครับระดับโลกได้ซึ่งสินค้าของเราเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีสินค้าที่สามารถเนี่ยไปตีตลาดโลกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหอยนางรมนะครับหรือแม้แต่ไข่เค็มชัยยาหรือผ้าไหมภูมิเรียงก็ตามยังมีอีกเยอะที่ไม่ได้พูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าการดำเนินการส่งออกนะครับกระบวนการที่เรียกว่าเคลื่อนไหวในเชิงกลยุทธ์ไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทข้ามแดนเนี่ยนะครับถือว่ามีความสำคัญถ้าเราทำได้มันก็จะตอบสนองนะครับการค้าขายการแข่งขันระหว่างประเทศนะครับเพราะนั้น EP 7เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจคือการขยายกิจการไปสู่ตลาดใหม่นะครับเพราะนั้นมันมีความเสี่ยงครับแต่ถ้าทำได้บุกตลาดได้ถือว่าดีมากๆเพราะนั้นเดี๋ยวเราติดตามใน EP ต่อมาครับ